ดูเรื่องสภาพอากาศกันค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อเช้านี้ตอนขับรถมานี่มีฝนปรอยๆเล็กๆนะคะที่แถวๆพระราม4อาคารมารีนนท์คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าช่วงนี้ทั้งร้อนทั้งฝนสลับกันไปค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาบอกนะคะว่าวันนี้27ไปจนถึง29เมษายนเลยค่ะจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้นะคะครับแล้วก็มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ที่สำคัญลูกเห็บตกและฟ้าผ่าก็ยังมีอยู่บางพื้นที่นะครับแล้วอากาศจะค่อยๆคลายความร้อนลงซึ่งจะมีผลกระทบตามนี้นะครับ27เมษายนก็คือวันนี้ก็คือภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกส่วนใหญ่ครอบคลุมพื้นที่เกือบทุกจังหวัดทีเดียวพอ28 29ก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะเกิดพายุฤดูร้อนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ครอบคลุมบริเวณเพิ่มมากขึ้นคือเพิ่มมีเหนือมีอีสานมีภาคตะวันออกแล้วก็มีภาคกลางด้วยครับภาคกลางก็กรุงเทพปริมณฑลนี่แหละค่ะรวมอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้27เมษายนเที่ยง16นาทีพระอาทิตย์ตั้งฉากกับกรุงเทพมหานครแน่นอนว่าไม่ใช่วันร้อนที่สุดนะคะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงของพายุค่ะอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้นี่เป็นภาพสดจากกล้องเทเวอร์แคมอาคารมารีนนท์ของเราดูแล้วตอนเช้าวันนี้ฟ้าก็สีฟ้าดีอยู่นะคะแต่ก็ขมุกขมัวอยู่พอสมควรครับอาจจะมีฝนตกในบางพื้นที่ของกรุงเทพวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็พกร่มติดไปด้วย